ลับมาพบกับ Kids Cooking กันอีกครั้งค่ะวันนี้มีเมนูอาหารว่างที่ทำง่ายๆมาฝากน้องๆค่ะที่สำคัญมีประโยชน์มากๆด้วยกับเมนูนี้ค่ะทูน่าโรลสาหร่ายไปดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยเราจะเริ่มจากการทอดไข่เจียวนะคะไว้สำหรับโรลทูน่านะคะทอดจนไข่เจียวสุกดีนะคะพอสุกแล้วก็ตักพักไว้ระหว่างนี้เรามาเตรียมไส้รอกันเลยค่ะผสมทูน่ากับมายองเนสให้เข้ากันเมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะทีนี้ก็ได้เวลามาม้วนโรลกันแล้วค่ะเริ่มจากวางสาหร่ายไว้ที่ชั้นแรกแบบนี้ตามด้วยไข่เจียวค่ะเสร็จแล้วก็ตักทูน่าผสมมายองเนสที่เราเตรียมไว้วางลงไปใส่ผักนิดหน่อยนะคะเช่นแครอทแตงกวาหรือน้องๆคนไหนชอบผักชนิดอื่นนะคะก็ใส่ลงไปได้ตามชอบเลยค่ะทีนี้ก็ค่อยๆม้วนโรลให้เป็นแท่งกลมๆแบบนี้เสร็จแล้วตัดเป็นชิ้นพอดีคำพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะคลิปหน้า Kids Cooking จะมีเมนูเด็ดเมนูไหนมาฝากกันอีกกด Subscribe Kids Kitchen แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตคลิปได้เลยนะคะ